สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะจะพาทุกคนไปทำหน้ากากจิ๋วน่ารักจิ๋วแบบนี้เป็นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีดินปั้นหรือชุดปั้นสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจปั้นง่ายปั้นสนุกน่ารักขั้นตอนแรกนำดินปั้นมาคึงให้เป็นแผ่นแบนๆแล้วก็นำมีดมาตัดออกทั้ง4ด้านดินสีขาวมารีดให้แบนและตัดเป็นเส้นยาวๆ2เส้นดินที่เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้ตอนแรกมาทากาวทั้ง2ด้านแล้วก็ติดดินที่เราตัดเป็นเส้นยาวๆเข้าไปตัดส่วนที่เกินออกเอาไม้แหลมมาขีดให้เป็นรอยปักบนแมสขั้นตอนต่อมาให้พับเป็นชั้นๆ 1-3 ชั้นหรือว่า2ชั้นก็ได้เมื่อพับเสร็จทั้งสองข้างแล้วให้กดลงไปตรงปลายเบาๆทั้งสองข้างเลยต่อมาก็ให้เอานิ้วของเราขยายหน้ากากออกเหมือนตอนที่เราจะใส่หน้ากากเลยขั้นตอนนี้นำไม้แหลมมาขีดให้เป็นเส้นๆ เหมือนรอยปักตรงข้างๆค่ะต่อมานำดินสีขาวมาคึงให้เป็นเส้นยาวๆแล้วตัดให้ขนาดเท่ากันงอนิดหน่อยอันนี้เราจะทำเป็นที่คล้องหูให้กับแมสของเรากาวมาทาแล้วก็ติดสายคล้องหูลงไปทั้งสองข้างต่อมาแล้วก็นำดินสีดำมาตัดให้เป็นรูปทรงของหน้ากากผ้าแล้วก็นำนิ้วมาบีบส่วนข้างบนของหน้ากากให้ดูเป็นทรงโค้งๆนิดหน่อยค่ะดึงดินสีดำให้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็ตัดให้ขนาดเท่ากันแล้วก็นำมาติดให้เป็นที่คล้องหูค่ะก็เสร็จแล้วนะคะหน้ากากทั้ง2แบบของเราเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะถ้าเพื่อนๆออกไปนอกบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากกันด้วยนะคะนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าอีกนะคะ